ย้อนเวลากลับไปในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 18 ดินแดนที่ราบลุ่มแม่น้ำในสุวรรณภูมิไม่ได้เป็นของชาวไทยอย่างเบ็ดเสร็จอำนาจที่แผ่คลุมเหนือผืนป่าและขุนเขาคือมหาอาณาจักรขอมโบราณที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนครปราสาทหินและศาลตาผาแดงที่ตั้งตระหง่านในหลายพื้นที่คือประจักษ์พยานถึงอิทธิพลของลัทธิเทวราชาที่ครอบงำผู้คนทว่าไม่มีจักรวรรดิใดอยู่ยงคงกระพันเมื่อการสร้างปราสาทหินขนาดมหึมาสูบกลืนทรัพยากรและแรงงานคนไปจนหมดสิ้นประกอบกับความขัดแย้งภายในราชสำนักขอมอำนาจที่เคยเกรียงไกรจึงเริ่มเสื่อมถอยลงรอยปริร้าวของจักรวรรดิขอมกลายเป็นสูญญากาศทางอำนาจที่เปิดทางให้กลุ่มชนชาติพันธุ์ที่พูดภาษาตระกูลไทยกระไดซึ่งเดิมทีกระจายตัวตั้งถิ่นฐานอยู่ตามที่ราบลุ่มแม่น้ำยมแม่น้ำน่านและแม่น้ำปิ่งได้เริ่มรวมตัวกันผู้นำชุมชนชาวไทยไม่ได้เป็นเพียงหัวหน้าเผ่าอีกต่อไปแต่เริ่มสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ทางเครือญาติที่ซับซ้อนและทรงพลังณเมืองเชียงชื่นและเมืองราความตึงเครียดถึงขีดสุดเมื่อขอมสบาทโขนลำพงขุนนางขอมผู้รักษาการเมืองสุโขทัยพยายามบีบบังคับรีดนาทาเร้นชาวเมืองท่ามกลางสถานการณ์ที่บีบคั้นวีรบุรุษชาวไทยสององค์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการปลดแอกนั่นคือพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางอย่างและพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราทั้งสองได้ผนึกกำลังกันยกทัพเข้ายึดเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัยคืนจากขอมได้สำเร็จชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแย่งชิงเมืองแต่มันคือการประกาศอิสรภาพและการสถาปนารัฐชาติของชาวไทยขึ้นเป็นครั้งแรกพ่อขุนผาเมืองผู้มีศักดิ์สูงกว่าได้มอบเมืองสุโขทัยและพระแสงขรันชัยศรีให้กับพระสหายพร้อมทั้งอภิเษกให้พ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์การก่อเกิดของอาณาจักรสุโขทัยซึ่งมีความหมายตรงตัวว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขได้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาลในยุคเริ่มแรกสุโขทัยยังเป็นเพียงรัฐขนาดเล็กที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดจากการรุกรานโดยแว่นแคว้นรอบข้างรูปแบบการปกครองจึงเป็นลักษณะปิตุราชาหรือที่เรารู้จักกันในนามพ่อปกครองลูกกษัตริย์ไม่ใช่เทพเจ้าที่แตะต้องไม่ได้แต่เป็นผู้นำทัพเป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่ที่ราษฎรสามารถเข้าถึงได้หากใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็สามารถไปสั่นกระดิ่งที่หน้าประตูวังเพื่อให้กษัตริย์เสด็จออกมารับฟังและตัดสินคดีความด้วยความยุติธรรมความเจริญรุ่งเรืองของสุโขทัยพุ่งทะยานถึงจุดสูงสุดในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพ.ศ. 1822 ถึง 1848 พระองค์ทรงเป็นทั้งนักรบนักปกครองและนักปราชญ์ทรงขยายอาณาเขตของสุโขทัยออกไปกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ทิศเหนือจดเมืองแพร่น่านทิศใต้จดนครศรีธรรมราชทิศตะวันออกถึงฝั่งแม่น้ำโขงและทิศตะวันตกแผ่อิทธิพลไปถึงหงสาวดีแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการขยายดินแดนคือการวางรากฐานทางปัญญาพระองค์ทรงตระหนักดีว่าชาติที่จะยิ่งใหญ่ได้ต้องมีภาษาและตัวอักษรเป็นของตนเองในปีพ.ศ. 1826 ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นโดยดัดแปลงจากอักษรขอมและมอญโบราณลายสือไทยถูกจารึกลงบนแท่นหินนำไปสู่การเกิดศิลาจารึกหลักที่หนึ่งซึ่งเปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญฉบับแรกและพงศาวดารหน้าแรกของชาติจารึกนี้ได้บันทึกภาพสังคมที่สงบสุขธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวและระบบเศรษฐกิจการค้อแบบเสรีที่ไม่มีการจัดเก็บภาษีผ่านด่านจังกอบใครจะใคร่ค้าช้างค้าใครจะใคร่ค้าม้าค้านอกจากนี้สุโขทัยยังได้อัญเชิญพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิหลังกาวงจากเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นมาประดิษฐานทำให้สังคมสุโขทัยเริ่มผูกพันกับหลักธรรมคำสอนอย่างลึกซึ้งภาพของผู้คนในเมืองสุโขทัยที่มักจะสมาทานศีลและฟังธรรมในวันพระกลายเป็นภาพชินตา เมื่อถึงรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยสถานะของกษัตริย์ได้พัฒนาจากพ่อขุนสู่การเป็นธรรมราชาผู้ปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม
พระองค์ทรงหลอมรวมความเชื่อทางศาสนาเข้ากับการเมืองทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมที่ทรงอิทธิพลที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยนั่นคือเตภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วงซึ่งอธิบายถึงโครงสร้างของจักรวาลนรกสวรรค์และกฎแห่งกรรมวรรณกรรมเรื่องนี้ได้กลายเป็นเครื่องมือในการจัดระเบียบสังคมทำให้ผู้คนเกรงกลัวต่อบาปและยอมรับในสถานะทางสังคมของตนอย่างไรก็ตามวัฏจักรของการเกิดและการดับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 19 หลังจากสิ้นรัชสมัยของกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจสุโขทัยเริ่มเผชิญกับปัญหาภายในหัวเมืองต่างๆที่เคยสวามิภักดิ์เริ่มแข็งเมืองและแยกตัวเป็นอิสระประกอบกับสภาพภูมิศาสตร์ของสุโขทัยที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินทำให้เสียเปรียบในเรื่องการค้าขายทางทะเลในขณะเดียวกันณบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างอาณาจักรใหม่ที่ทรงพลังกว่ามั่งคั่งกว่าและอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีกว่ากำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆอาณาจักรนั้นมีนามว่าอยุธยาณบริเวณหนองสโหนหรือบึงพระรามทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำ3 สายหลักคือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1หรือพระเจ้าอู่ทองได้ทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกสถาปนากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีในปีพ.ศ. 1893ทำเลที่ตั้งของอยุธยาเปรียบเสมือนของขวัญจากถวยเทพเกาะเมืองถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำราวกับป้อมปราการธรรมชาติในฤดูน้ำหลากน้ำจะท่วมทุ่งโดยรอบกลายเป็นทะเลโคลนที่กว้างใหญ่หยุดยั้งกองทัพศัตรูที่มารุกรานได้อย่างชะงัดและเมื่อน้ำลดดินตะกอนที่ถูกพัดพามาก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีที่ทำให้การปลูกข้าวได้ผลผลิตมหาศาลยิ่งไปกว่านั้นอยุธยายังตั้งอยู่ไม่ไกลจากปากอ่าวไทยทำให้เรือสำเภาขนาดใหญ่สามารถแล่นทวนกระแสน้ำเข้ามาเทียบท่าได้ถึงหน้ากำแพงเมืองการเมืองการปกครองของอยุธยาแตกต่างจากสุโขทัยอย่างสิ้นเชิงอยุธยาได้รับอิทธิพลจากคติเทวราชาของเขมรกษัตริย์อยุธยาไม่ใช่พ่อที่ประชาชนเข้าหาได้ง่ายๆแต่ทรงเป็นสมมุติเทพเป็นพระอิศวรหรือพระนารายณ์อวตารลงมาปราบยุคเข็นพระราชวังถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงมีกฎมนเทียนบานที่เข้มงวดการเข้าเฝ้าต้องหมอบคลานห้ามเงยหน้าศพพระเนตรและต้องใช้คำราชาศัพท์ในการกราบทูลสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อยกฐานะของสถาบันกษัตริย์ให้สูงส่งและศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์ปุถุชนในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอยุธยาได้ก้าวเข้าสู่การปฏิรูปโครงสร้างรัฐครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์ทรงตระหนักว่าอาณาจักรที่กว้างใหญ่ไม่สามารถปกครองแบบละหลวมได้อีกต่อไปทรงดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางยกเลิกระบบเมืองลูกหลวงและจัดระเบียบราชการใหม่โดยแบ่งออกเป็น2 ฝ่ายคือฝ่ายทหารมีสมุหพระกลาโหมเป็นหัวหน้าและฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกเป็นหัวหน้าภายใต้สมุหนายกยังมีการแบ่งหน่วยงานออกเป็นจตุสดมคือเวียงวังคลังนาเพื่อดูแลกิจการภายในอย่างเป็นระบบแต่สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทยอย่างลึกซึ้งและยาวนานที่สุดในยุคนี้คือการตราพระราชกฤษฎีการะบบศักดินาระบบนี้คือการจัดระเบียบชนชั้นทางสังคมโดยใช้จำนวนพื้นที่นาเป็นเกณฑ์ในการวัดสถานะสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของบุคคลตั้งแต่พระมหาอุปราชขุนนางทหารไพร่ไปจนถึงทาสตัวอย่างเช่นไพร่มีศักดินา10 ถึง 25ในขณะที่ขุนนางผู้ใหญ่ระดับเจ้าพระยาอาจมีศักดินาถึง 10,000 ระบบศักดินาไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้รับที่ดินจริงๆแต่เป็นตัวเลขสมมุติที่ใช้ในการกำหนดว่าหากทำผิดจะต้องถูกปรับเงินเท่าใดหรือหากทำความดีความชอบจะได้รับรางวัลมากน้อยเพียงใดระบบนี้ได้ตรึงผู้คนให้ติดอยู่กับโครงสร้างทางชนชั้นอย่างแน่นหนาเมื่อเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 อยุธยาได้ผงาดขึ้นเป็นเมืองท่าระดับโลกความมั่งคั่งของอยุธยาไม่ได้มาจากการเกษตรเพียงอย่างเดียวแต่มาจากการค้าขายระหว่างประเทศเรือสำเภาหัวนกแก้วจากจีนเรือสำเภาสำรวจจากยุโรปทั้งโปรตุเกสสเปนดัชและฝรั่งเศสต่างมุ่งหน้ามายังกรุงศรีอยุธยาสินค้าล้ำค่าจากป่าลึกของไทยเช่นไม้ฝางงาช้างหนังสัตว์และของป่าถูกแลกเปลี่ยนกับผ้าไหมถ้วยชามสังคโลก
เครื่องเทศและอาวุธปืนราชสำนักอยุธยามีหน่วยงานพระคลังสินค้าทำหน้าที่ผูกขาดการค้าทำให้เม็ดเงินมหาศาลไหลเข้าสู่ท้องพระคลังยุคทองของการต่างประเทศเบ่งบานถึงขีดสุดในรัชสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชอยุธยากลายเป็นมหานครนานาชาติที่มีชาวต่างชาติเดินกันขวักไขว่มีการตั้งหมู่บ้านของชาวญี่ปุ่นโปรตุเกสและฮอลแลนดาอยู่นอกเกาะเมืองพระองค์ทรงดำเนินนโยบายทางการทูตอย่างชาญฉลาดเพื่อถ่วงดุลอำนาจของชาติตะวันตกทรงส่งคณะราชทูตนำโดยออกพระวิสุทธิสุนทรหรือป่านเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 14แห่งฝรั่งเศสณพระราชวังแวร์ซายน์การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทำให้สยามได้รับความรู้ทางดาราศาสตร์สถาปัตยกรรมเช่นการสร้างป้อมปราการแบบดาวที่เมืองลพบุรีและระบบประปาทว่าภายใต้ฉากหน้าอันวิจิตรการตานี้อยุธยาซุกซ่อนมะเร็งร้ายที่ค่อยๆกัดกินโครงสร้างของรัฐจากภายในนั่นคือความขัดแย้งในการสืบราชสมบัติกฎมนเทียนบานที่ไม่มีความชัดเจนเรื่องผู้มีสิทธิสืบราชบัลลังก์ทำให้เกิดการแข่งแย่งอำนาจระหว่างเจ้านายและขุนนางบ่อยครั้งการผลัดแผ่นดินหลายครั้งตามมาด้วยการกวาดล้างสายตระกูลคู่แข่งทำให้กำลังพลและขุนนางที่มีความสามารถล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมากโครงสร้างทางการทหารอ่อนแอลงไพร่หนีการเกณฑ์แรงงานในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 23ในขณะที่อยุธยากำลังอ่อนล้าจากความขัดแย้งภายในราชวงศ์คองบองของพม่าภายใต้การนำของพระเจ้าอลองพญาและพระเจ้ามังระได้รวมศูนย์อำนาจอย่างเข้มแข็งและปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการรบใหม่กองทัพพม่าไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่กวาดต้อนผู้คนหรือตีเมืองรอบนอกอีกต่อไปแต่ตั้งเป้าที่จะทำลายล้างศูนย์กลางอำนาจของอยุธยาให้สิ้นซากกองทัพพม่าเดินทัพมาแบบคีมหนีบทั้งทางเหนือและทางใต้กวาดล้างหัวเมืองต่างๆอย่างราบคาบและเข้าปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาชาวอยุธยาที่ว่างเว้นจากการศึกสงครามขนาดใหญ่มานานกว่า100 ปีตั้งความหวังไว้กับป้อมปราการธรรมชาติเมื่อถึงฤดูน้ำหลากกองทัพพม่าไม่ยอมถอยทัพกลับอย่างที่เคยเป็นมาแต่กลับสร้างค่ายคูหอรบที่สูงกว่าระดับน้ำแล้วนำปืนใหญ่ขึ้นไปตั้งยิงถล่มพระนครอย่างต่อเนื่องขวัญกำลังใจของผู้คนในเมืองหลวงตกต่ำถึงขีดสุดอาหารเริ่มขาดแคลนโรคระบาดแพร่กระจายและในที่สุดในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 กำแพงเมืองที่เคยปกป้องมหานครแห่งนี้มานานถึง 417 ปีก็พังทลายลงกองทัพศัตรูบุกทะลวงเข้าสู่ตัวเมืองไฟถูกจุดขึ้นเผาผลาญปราสาทราชมนเทียนวัดวาอารามที่หุ้มด้วยทองคำถูกสุมไฟเพื่อหลอมลอกเอาทองไปทรัพย์สมบัติและตำราทางประวัติศาสตร์ถูกทำลายจนหมดสิ้นผู้คนนับหมื่นถูกจับเป็นเฉลยและกวาดต้อนกลับไปยังพม่ากรุงศรีอยุธยาราชธานีที่เคยยิ่งใหญ่และมั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล่มสลายลงกลายเป็นเพียงกองเท่าฐานที่คุกรุ่นปิดฉากมหากาพย์กว่า4 ศตวรรษลงอย่างน่าสลดใจท่ามกลางซากปรักหักพังควันไฟและเสียงคร่ำครวญของกรุงศรีอยุธยาแผ่นดินไทยดูเหมือนจะแตกสลายจนไม่อาจประสานติดผู้คนแตกสานซ่านเซนหนีเข้าป่าขุนนางและผู้นำท้องถิ่นที่รอดชีวิตต่างตั้งตนเป็นใหญ่แบ่งก๊กแบ่งเหล่าถึง5 ชุมนุมเจ้าพิมายชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชชุมนุมเจ้าพระฝางชุมนุมเจ้าพระยาพิษณุโลกและชุมนุมพระเจ้าตากสยามประเทศตกอยู่ในสภาวะอนาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบแต่ในความมืดมิดนั้นเปลวไฟแห่งความหวังได้ถูกจุดขึ้นโดยพระยาตากขุนพลผู้ชาญฉลาดที่มองเห็นความพ่ายแพ้ล่วงหน้าและได้ตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าออกไปทางทิศตะวันออกตั้งแต่ก่อนกรุงแตกพระยาตากได้ไปรวบรวมไพร่พลและต่อเรือรบที่เมืองจันทบุรีเมื่อลมมรสุมเปลี่ยนทิศในเดือนตุลาคมพ.ศ. 2310เพียง7 เดือนหลังจากการเสียกรุงกองเรือรบของพระยาตากก็นำกำลังพลล่องกลับมาตามลำน้ำเจ้าพระยาเข้าตีค่ายโพ3 ต้นและสังหารสุกี้พระนายกองแม่ทัพพม่าที่รักษาการอยู่ได้สำเร็จเป็นการขับไล่อำนาจผู้รุกรานและกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้อย่างปาฏิหาริย์ทว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จทอดพระเนตรกรุงศรีอยุธยาพระองค์ทรงพบว่ามหานครแห่งนี้บอบช้ำเกินกว่าจะซ่อมแซม
ซากศพเกลื่อนกลาดกำแพงเมืองพังทลายและที่สำคัญคือขาดแคลนกำลังพลที่จะรักษาเมืองขนาดใหญ่เช่นนี้ได้พระองค์จึงทรงตัดสินใจย้ายราชธานีลงมาทางใต้ณเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรเมืองหน้าด่านเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีป้อมปราการป้อมวิชัยประสิทธิ์ตั้งอยู่แล้วทำเลที่ตั้งของธนบุรีมีลักษณะเป็นเมืองอกแตกมีแม่น้ำผ่ากลางแม้จะป้องกันรักษายากแต่ในยามคับขันก็สามารถนำเรือรบออกสู่ทะเลเพื่อล่าถอยได้ทันทีและที่สำคัญที่สุดคืออยู่ใกล้ปากอ่าวไทยทำให้สามารถติดต่อค้าขายกับเรือสำเภาจีนเพื่อนำรายได้มาฟื้นฟูประเทศและซื้ออาวุธได้อย่างรวดเร็วยุคสมัยของธนบุรีแม้จะสั้นเพียง15 ปีแต่เป็น15 ปีแห่งการศึกสงครามที่ไม่มีวันหยุดพักสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงต้องใช้พระวรกายอย่างหนักหน่วงในการปราบปรามชุมนุมต่างๆเพื่อทุบรวมแผ่นดินให้กลับมาเป็นปึกแผ่นในขณะเดียวกันก็ต้องรับมือกับการรุกรานของกองทัพพม่าที่พยายามจะกลับมาทำลายล้างสยามอีกครั้งเช่นศึกบางแก้วศึกอาแสหวุนกี้ทหารและราษฎรในยุคนี้ต้องอยู่ในสภาพเตรียมรบตลอดเวลามือซ้ายถือจอบเสียมทำนามือขวาถือดาบเตรียมสู้รบแม้จะกรำศึกหนักแต่พระองค์ก็ไม่ทรงละทิ้งการฟื้นฟูจิตวิญญาณของชาติทรงรวบรวมพระไตรปิฎกที่กระจัดกระจายทรงอุปถัมภ์กวีและพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของราษฎรให้กลับคืนมาทว่าบาดแผลจากสงครามที่ยาวนานความตึงเครียดทางเศรษฐกิจและการทำงานอย่างหนักหน่วงได้ส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจของสมเด็จพระเจ้าตากสินในช่วงปลายรัชกาลเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างพระองค์กับกลุ่มขุนนางและคณะสงฆ์นำไปสู่การก่อกบฏของพระยาสันวิกฤตการณ์สิ้นสุดลงเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทองด้วงขุนพลคู่พระไทยที่กำลังทำศึกอยู่ที่เขมรได้ยกทัพกลับมาปราบปรามความวุ่นวายในพระนครและด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงและเสถียรภาพของรัฐสมเด็จพระเจ้าตากสินจึงถูกสำเร็จโทษปิดฉากอาณาจักรธนบุรีลงพร้อมกับน้ำตาและหยาดเลือดแห่งยุคเข็ญวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1พระองค์ทรงมองเห็นข้อบกพร่องของเมืองธนบุรีที่คับแคบและถูกน้ำกัดเซาะจึงโปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งตะวันออกฝั่งพระนครณบริเวณบางกอกสถาปนากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่วิสัยทัศน์ของรัชกาลที่ 1ไม่ใช่แค่การสร้างเมืองใหม่แต่คือการชุบชีวิตกรุงศรีอยุธยาให้กลับคืนมาพระองค์โปรดให้รื้ออิฐจากกำแพงเมืองอยุธยาเดิมล่องเรือลงมาสร้างกำแพงเมืองกรุงเทพผังเมืองพระบรมมหาวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วถูกออกแบบให้จำลองรูปพรรณสันฐานของกรุงเก่าทุกประการเพื่อสร้างความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจให้แก่ราษฎรทรงชำระกฎหมายใหม่เรียกว่ากฎหมายตรา3 ดวงและสังคายนาพระไตรปิฎกบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชธานีใหม่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2325 เมื่อพระเจ้าประดุงแห่งพม่าได้ยกทัพขนาดมหึมาถึง100,000 กว่านายแบ่งเป็น9 ทัพบุกโจมตีสยามจากทุกทิศทางนี่คือสงคราม9 ทัพที่หมายจะบดขยี้กรุงเทพให้ราบคาบแต่ด้วยพระอัจฉริยภาพทางยุทธวิธีของรัชกาลที่ 1และสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถวังหน้าที่ใช้ยุทธศาสตร์ตั้งรับเชิงรุกนำกำลังพลที่น้อยกว่าเข้าตีสกัดทัพหน้าของพม่าที่ทุ่งลาดย่ากาญจนบุรีตัดเสบียงอาหารจนทัพพม่าต้องถอยร่นชัยชนะครั้งนี้ทำให้สยามหลุดพ้นจากภัยคุกคามของพม่าอย่างเด็ดขาดและกลับมาผงาดเป็นชาติมหาอำนาจในภูมิภาคอีกครั้งเมื่อแผ่นดินสงบราบคาบเข้าสู่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่ 2สยามก้าวเข้าสู่ยุคทองแห่งศิลปะและวรรณคดีกษัตริย์ขุนนางและกวีเอกอย่างสุนทรภู่ได้ร่วมกันรังสรรค์ผลงานชิ้นเอกมากมายทั้งอีเหนารามเกียรติ์และขุนช้างขุนแผน
ราชสำนักเต็มไปด้วยเสียงปี่พาทย์และการแสดงละครรำบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์และงดงามราวกับเทวานิรมิตความมั่งคั่งนี้ทวีคูณขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักการค้าทรงส่งเสริมการค้าสำเภากับราชวงศ์ชิงของจีนอย่างเป็นล่ำเป็นสันทรงส่งออกน้ำตาลพริกไทยและของป่าเม็ดเงินมหาศาลไหลเข้าสู่ท้องพระคลังทรงนำรายได้มาสร้างและบูรณะวัดวาอารามทั่วพระนครศิลปะยุคนี้เกิดการผสมผสานที่เรียกว่าพระราชนิยมโดยนำสถาปัตยกรรมแบบจีนมาประยุกต์ใช้ไม่มีช่อฟ้าใบระกาแต่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีสันสดใสเงินกำไรจากการค้าส่วนหนึ่งถูกเก็บไว้ในกำปั่นแดงที่รู้จักกันในนามเงินถุงแดงซึ่งพระองค์ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลว่าเงินจำนวนนี้จะได้ใช้กอบกู้แผ่นดินจากภัยคุกคามของชาวตะวันตกในอนาคตและคำทำนายนั้นก็เป็นจริงจากรุ่งอรุณแห่งความสุขที่สุโขทัยสู่ความมั่งคั่งเรืองรองของมหานครแห่งสายน้ำอย่างอยุธยาผ่านเปลวเฟลมแห่งการกอบกู้แผ่นดินที่ธนบุรีและอย่างรากลงอย่างมั่นคงงดงามในยุคต้นรัตนโกสินทร์กว่าจะมาเป็นแผ่นดินทองรูปขวานที่เราอาศัยอยู่ในทุกวันนี้บรรพชนไทยต้องผ่านการเรียนรู้การดิ้นรนและการปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่าหยาดเหงื่อรอยน้ำตาและภูมิปัญญาที่ถูกสั่งสมมานานนับศตวรรษล้วนเป็นอิฐทุกก้อนและรากฐานทุกเส้นที่ประกอบร่างสร้างขึ้นมาเป็นมหากาพย์แห่งอารยธรรมที่ชื่อว่าสยามประเทศ